วัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมโจ้ธีรพงศ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับวันนี้ก็มีเวลาก็เสร็จจากภารกิจที่บ้านก็เลยออกมาเยี่ยมชมเพื่อนเกษตรกรเพาะเห็ดด้วยกันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านก็เพิ่งมือใหม่ก็เขาก็เพิ่งเก็บประมาณ2 หลังแล้วเขาก็ทำ5 หลังก็เดี๋ยววันนี้พอดีมาก็เขาก็กำลังจะคุมผ้าหลังใหม่ก็เดี๋ยวจะช่วยเขาคุมผ้าก็มีโอกาสได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูไปด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันวิธีการคุมผ้าก็โรงเรือนก็ขนาด4x7ก็4x7ก็ผ้าใบก็ใช้7ผืนนะผ้าใบก็ตัด8.50 เมตรมาชนกัน7 ผืนชนกันเย็บตะเข็บติดกันงี้นะ8.50 เมตร7 ผืนเอามาชนกันเย็บชนกันก็เสร็จแล้วก็คุมเลยหลังจากที่ลงเรือนเสร็จแล้วก็ลงเรือนก็ไม่ก็เหมือนเดิมเหมือนที่เคยลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็มีชั้นซ้ายขวาข้างละ3 ชั้นก็ชั้นก็สูงความสูงก็150ก็แบ่งเป็น3 ชั้นก็กว้าง1 เมตรยาว6 เมตรชั้นที่อยู่ในนี้ครับก็พอเอาผ้าใบขึ้นบนหลังคาโลเห็ดได้ทีนี้ก็แบ่งเลยเราแบ่งให้ทุกด้านเท่ากันทั้งหมดก็เดี๋ยวเรามาแบ่งให้ทุกด้านเท่ากันทั้งหมดให้เหลือชายเท่ากันทุกด้านเลยครับตอนนี้เราก็แบ่งข้างเรียบร้อยแล้วก็คือแบ่งประมาณ30 เซน2 ข้างจะออกจากเสากลางเนี่ยนะทุกด้านเลยที่ยาวไปเนี่ยประมาณ30 เซนแต่ตอนนี้แบ่งไปแล้วแหละ2 ข้างก็เดี๋ยวช่วงหัวเนี่ยเพราะยังไงมันก็ห้อยเพราะว่ามันโค้งซ้ายกับโค้งขวาตะเข็บมันจะห้อยเราไม่ต้องสนใจตรงนี้เราเอาตะเข็บกลางเนี่ยตรงนี้มันเป็นประตูเราเอาตรงเนี้ยก็คือมันอยู่ได้พอตรงนี้ก็อยู่ได้ประมาณ30 เซนเหมือนกันจากประตูลงมานะก็วันนี้ลมจะแรงหน่อยก็ช่วงซ้ายขวานี้ไม่ต้องสนใจถ้าตรงกลางได้ซ้ายขวาก็ต้องได้จากนั้นเราก็แบ่งข้างละ30 เซนออกมาเราก็เอาดินโรยเลยเอาดินหรือหินก็ได้หินเกล็ดหินฝุ่นอะไรเงี้ยที่เรามีถ้าเราไม่อยากขุดนะบางคนเขาก็ขุดกันได้ขุดแล้วก็ฝังพยังลงไปแต่นี่เขามีหินไม่ต้องขุดก็เดี๋ยว2 ข้างทำเหมือนกันเมื่อทับด้านข้างซ้ายขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตกแต่งข้างหน้าด้านหน้าก็ลายด้านหน้าเนี้ยต้องตรงนะต้องให้ตรงก็ซ้ายขวามันจะตกเพราะว่ามันโค้งก็เดี๋ยวเรามายกขึ้นให้ได้แนวก็ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ข้างในตรงโค้งครับก็เอาให้ได้มุมตะเข็บที่เราเย็บให้ได้แนวถ้าไม่ได้เราก็ยกขึ้นไปอีกถ้าไม่ได้เรามุมตะเข็บตรงเนี้ยเอาให้ได้แนวถ้าไม่ได้เราก็ยกขึ้นไปอีกก็ยกมุมนี้ตะเข็บก็จะขึ้นก็นี่ได้ไปแล้ว1 ครั้งก็นี่เรายกเรือก็ซ่อนไว้ข้างในนี้ก็ถ้ายังไม่ได้อย่างนี้เราก็ยกขึ้นไปอีกยกให้จนฝ่าจะได้แนวที่เหลือก็ซ่อนไว้ในนี้เสร็จแล้วก็พับยาวมาเลยก็เหมือนท้ายรถ10 ล้อครับที่เก็บผ้าใบจะเหมือนกันเลยก็ที่เหลือก็รวบมานี่เลยเป็น3 เหลี่ยมดิ่งลงไปนี่เลยพอเสร็จจากนั้นทีนี้ข้างๆเนี่ยมันจะขยุกขยุยเพราะว่ามันเข้าโค้งติดตรงเสาเดี๋ยวเราใช้กรรไกรตัดเลยตัดไปหาเหลี่ยมเสาตัวเนี้ยก็จับว่าเหลี่ยมเสาตรงไหนก็ตัดเข้าไปเลยก็ตัดแบ่งแล้วจะเป็นลักษณะนี้ก็ไล่มาให้ตึงอย่าให้มันย่นเป็นทิวก็เสร็จแล้วก็เอาดินกบ
ก็เพื่อนบางคนก็ขุดฝั่งก็ของผมก็จะขุดฝั่งแต่ก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่กับความสะดวกก็แนวก็จะได้อย่างนี้แนวก็ไม่ต้องขึงไม่ต้องให้ตึงมากเพราะว่าเดี๋ยวเราอบสัก2 หนอ่ะมันจะตึงเองก็นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ตอนนี้ด้านข้างเราก็กบหมดแล้วเหลือแต่ด้านหน้าเดี๋ยวเราจะมาตัดตรงประตูก็ตัดเลยตัดช่องประตูอะตัดทิ้งไปก็อันนี้ยังไม่ได้ตัดก็จะเป็นอย่างนี้ก็ด้านนี้ตัดแล้วก็ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องสนใจก็เหลือประมาณทัก2 นิ้วข้างประตูเนี่ยทัก2 นิ้วแล้วก็ทากาวเดี๋ยวเราก็มาทากาวเก็บงานตรงประตูนี้ก็เอากาวทาก็เพื่อนอาจจะดูไม่ถนัดหรือว่ายังไงก็ขออภัยเพราะว่าผมถ่ายด้วยทำด้วยก็ต้องทำให้เขาเพราะว่าเขาก็มือใหม่เดี๋ยวเราก็เอากาวทาก็ทากาวเลยที่เหล็กก็เดี๋ยวเราพับตัวนี้เข้ามานี้ก็แล้วแต่จะเอาไว้นอกหรือไว้ไหนก็ได้มันก็ได้ทั้ง2 อย่างก็ไว้อย่างนี้ก็จะง่ายหน่อยก็เดี๋ยวเราพับมานี่ตัวนี้ก็เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ด้านนึงก็จะประมาณนี้ก็เลยอีกด้านเดี๋ยวไปทำอีกด้านก็เจ้าของโรงเรือนก็ขยันไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาก็อยากจะเอาเข้าโรงเรือนก็ยังไม่เสร็จเข้าก่อนด้วยก็เดี๋ยวเรามาทำอีกข้างตูเสร็จแล้วทั้ง2 ด้านหน้าหลังก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ตัดก็ทบทวนหน่อยก็แค่ตัดออกจากเสามาประมาณ2 นิ้วเสร็จแล้วก็ทากาวแล้วก็ดึงมาพับก็เดี๋ยวเรามาเล่นข้างบนนี้ก็ข้างบนที่เราซุกไว้ข้างในนี้ที่มันเหลือนะเดี๋ยวเราก็ทากาวตรงโค้งนี้แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นไปติดครับก็เสร็จแล้วเสร็จงานแล้วเหลือเก็บรายละเอียดก็ตรงนี้ก็ทากาวเก็บงานก็เดี๋ยวส่วนข้างๆนี้ยังไม่ได้ทากาวเดี๋ยวให้เจ้าของเก็บรายละเอียดเองก็แค่เอากาวมาทาแล้วก็วัดประตูว่ากว้างเท่าไหร่ก็มันกว้างประมาณ1 เมตรอ่ะเราก็ประมาณสัก1.20 เมตรตัดมา1.20 เมตรก็วัดความสูงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอากาวมาทาตรงนี้แล้วก็ปล่อยห้อยลงมาใช้ตัวหนีบก็ไม่มีอะไรก็จบแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าของเก็บรายละเอียดเองก็แค่เอาหินคลุกมาทับพอดีก็มีหินคลุกอยู่ก็5 หลังก็ถือว่าทำเยอะนะสำหรับมือใหม่5 หลังก็เป็นเหล็กหมดทั้งหมดเลยก็ลงทุนเยอะก็นี่เขาหมดไปประมาณ6 หมื่นนะที่สอบถามนะบ่อด้วยแล้วก็ชุดเตาแล้วก็ลงเรือนเนี่ยประมาณ6 หมื่นเศษก็ถือว่าลงทุนเยอะหน่อยแต่ก็ระยะยาวนะใช้เหล็กก็ระยะยาวก็ข้างบนก็เป็นโครงเหล็กก็ทำทีเดียวก็อยู่ได้นานนะอยู่ไปเถอะในนี้ก็เป็นโครงเหล็กมีแต่ที่เป็นไม้ก็คือชั้นแต่ก็ทนนะชั้นก็ประมาณอยู่ได้2 ปีนะก็เปลี่ยนแต่ชั้นอย่างเดียวก็ผมก็ว่าดีเป็นโครงเหล็กก็เปลี่ยนแต่ชั้นอย่างเดียวส่วนตัวอื่นมันก็ไม่มีอะไรส่วนผ้าใบถ้าเปื่อยแล้วก็เปลี่ยนก็นานผ้าใบก็ได้3 ปีเหมือนกัน3-4 ปีถ้าไม่โดนแดดมากนะผ้าใบก็นาน
มันรั่วมันผุตรงไหนเราก็ปะอย่างเดียวไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหลังก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมเกษตรบ้านสวนครับก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปการเพาะเห็ดฟางของเกษตรบ้านสวนด้วยก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ